สายฟ้าครับเขาไม่แปรงฟันเลยอะดูดิเนี่ยถ้าพี่สายฟ้าไม่แปรงฟันพี่สายฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยฟันดำปี่เลยเนี่ยนะดูเลยต่อปล่อยเอานั้นลงมาก่อนเอานั้นลงมาก่อน เดี๋ยวมันจะเจ็บไม่ฟังเอางั้นเลยเหรอยุได้เหรอยุแบบนี้ได้เหรอยุโอ้มีการดีใจด้วยตกได้เปปป้าไหวไหมเปปป้าเปปป้าตกได้จอร์จละจอร์จ